ภาษีกีดกันการค้า tariff ที่โดนัลด์ทรัมป์ประกาศไปเมื่อ Liberation Day ใส่ 180 ประเทศทั่วโลกแม้กระทั่งประเทศที่มีแต่นกเพนกวินยังโดนเลย Foreign nations will finally be asked to pay for the privilege of access to our market, the biggest market in the world. ตกใจกันไปหมดแล้วแต่อยู่ๆก็เอ้าผิดกฎหมายเหรอสนับสนุนข้อมูลคลิปนี้กันได้ที่ QR code นี้นะคะหรือว่าสามารถสนับสนุนช่อง Science Money Monster กันง่ายๆโดยการแค่กด subscribe เอาไว้ให้ค่ะใครเข้ามาแล้วแบบเคยกดแล้วไซขอบคุณมากเลยนะคะไม่ต้องกดแล้วค่ะแต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยกดนะกดให้ไซแค่ทีเดียวก็พอขอบคุณค่ะวันที่ 28 พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะศาลกลางสหรัฐมีคำวินิจฉัยค่ะว่าภาษีนำเข้าเพื่อที่จะกีดกันการค้าที่โดนัลด์ทรัมป์ประกาศไปเมื่อวัน Liberation Day ใส่ 180 ประเทศทั่วโลกนั้นมันผิดกฎหมายค่ะซึ่งโดนัลด์ทรัมป์นะคะเขาประกาศผ่าน International Emergency Economic Power Act อะไรนั่นแหละแต่ทำไมผิดกฎหมายได้อะซึ่งศาลกลางสหรัฐนะคะพอประกาศดังนั้นเราก็บอกเลยว่ารัฐบาลโดนัลด์ทรัมป์ให้เวลา10 วันไปยกเลิกเลยนะแล้วพอรัฐบาลโดนัลด์ทรัมป์รับทราบคำตัดสินดังนั้นนะคะทันทีก็คือไม่ยอมค่ะยื่นอุทธรณ์ทันทีเลยค่ะแต่ดูเหมือนว่าคำสั่งศาลที่ออกมาครั้งนี้มันไม่ใช่แค่ออกมาบอกว่าที่ประกาศไปมันผิดกฎหมายนะหรือว่าไม่ได้ออกมาบอกแค่ว่ามันมีความเสียหายเท่าไหร่นะคือเอาจริงๆเนี่ยความเสียหายมันคือเสียตังค์ใช่ป่ะเสียตังค์ไม่ว่าเสียหน้านี่คือเรื่องใหญ่เลยเพราะว่าประกาศออกไปแล้วเนาะมันเป็นนโยบายทางแบบสงครามการค้านโยบายความน่าเชื่อถือทางการเมืองด้วยอะไรด้วยว่าแต่ว่าเนี่ยพอรู้เรื่องคำตัดสินแบบนี้นะไซก็แบบกระตุกต่อมอยากรู้ขึ้นมาทันทีอะว่าแบบเฮ้ยมันผิดกฎหมายได้ไงวะแล้วที่โดนัลด์ทรัมป์อ่ะเขาทำด้วยกันแบบเป็นทีมนะนี่คือระดับรัฐบาลสหรัฐอเมริกานะตอนทำอ่ะไม่รู้ได้ยังไงว่ามันผิดกฎหมายหรือว่ามันมีช่องโหว่อะไรที่แบบคนไปฟ้องแล้วศาลไปเจออย่างเงี้ยทำไมเขาไม่รู้กันตั้งแต่แรกเพราะฉะนั้นเรามาเริ่มตามหาข้อมูลกันเลยค่ะข้อแรกเลยนะคะสิ่งที่ใจตามหาก็คือโอเคถ้าบอกว่าการที่โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยประกาศการภาษีนำเข้าหรือว่า tariff เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายใช่ป่ะเพราะฉะนั้นขอดูก่อนว่าที่สหรัฐอเมริกานะใครเป็นคนที่มีอำนาจในการกำหนดภาษีนำเข้าคนที่มีอำนาจก็คือสภาคองเกรสค่ะซึ่งสภาคองเกรสนั้นไม่ใช่ประธานาธิบดีแยกกันข้อมูลนี้นะคะตีความจากมาตรา1หมวด8ค่ะที่ระบุว่าคองเกรสมีอำนาจในการจัดเก็บภาษีอากรค่าธรรมเนียมต่างๆว่าแต่แล้วทรัมป์เขาจะไม่รู้ได้ยังไงว่าคนที่มีอำนาจในการกำหนดภาษีนำเข้ามันจะต้องเป็นคองเกรสไม่ใช่ประธานาธิบดีแล้วทำไมโดนัลด์ทรัมป์เขาถึงทำตามข้อมูลของ Congressional Research Service นะคะเขาบอกว่าเชื่อจริงๆแล้วเนี่ยคองเกรสเขาได้มอบอำนาจตามรัฐธรรมนูญมากขึ้นเรื่อยๆให้กับประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกามาพักใหญ่และคือมอบให้ทั้งประธานาธิบดีแล้วก็มอบให้ทั้งฝ่ายบริหารด้วยโดยเฉพาะเรื่องการกำหนดภาษีนำเข้าก็คือค่อนข้างที่จะยกอำนาจให้กับประธานาธิบดีไปแล้วโดยมีกฎหมายอย่างน้อย6ฉบับนะคะที่ให้อำนาจกับประธานาธิบดีแล้วก็ฝ่ายบริหารในการกำหนดภาษีนำเข้าคือกำหนดได้เลยแบบไม่ต้องขออนุญาตจากคองเกรสโอเคผ่านไป1ข้อต่อมาแล้วที่โดนัลด์ทรัมป์เขาประกาศภาษีนำเข้าในวัน Liberation Day ไป180ประเทศทั่วโลกโดนัลด์ทรัมป์ประกาศภายใต้ข้อกำหนดกฎหมายอะไรบ้างซึ่งรัฐบาลโดนัลด์ทรัมป์นะคะเขาก็ยืนยันในการความชอบในการประกาศภาษีนำเข้านะคะโดยยึดตามบทบัญญัติ3ข้อได้แก่มาตรา232ของปี1962 Trade Expansion Act ค่ะมาตรา201และมาตรา301ของ1974 Trade Act ค่ะถ้างั้นเรามาไล่กันดูทีละอันค่ะเริ่มจากมาตรา232 Trade Expansion Act นะคะก็ในมาตรา232เนี่ยเขามีใจความบอกอย่างนี้ค่ะว่าประธานาธิบดีมีสิทธิ์กำหนดภาษีนำเข้าด้วยเหตุผลด้านความมั่นคงของชาติถ้าได้รับคำแนะนำจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คนปัจจุบันก็คือ
ลัตนิกคู่หูเลยเป็นตัวดันโดนัลด์ทรัมป์เลยนะคะคุณลัตนิกเนี่ยซึ่งโดนัลด์ทรัมป์ใช้มาตรา232นะที่บอกว่ามันเป็นเรื่องของความมั่นคงของชาติใช่ป่ะโดนัลด์ทรัมป์ก็เลยใช้มาตรา232ในการขึ้นภาษีนำเข้ากับอุตสาหกรรมประเภทอลูมิเนียมค่ะเหล็กแล้วก็รถยนต์ซึ่งเหล็กกับรถยนต์เนี่ยโดนไป2อุตสาหกรรมนี้เต็มๆญี่ปุ่นกรี๊ดนะคะ 25%และต่อมามาตรา201ซึ่งมาตรา201เนี่ยเขาบอกว่าประธานาธิบดีเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะตั้งกำแพงภาษีกีดกันการค้าได้ในกรณีที่สินค้านั้นๆนะคะเข้ามาในสหรัฐแล้วก็เป็นภัยคุกคามทำความเสียหายให้กับอุตสาหกรรมของสหรัฐอย่างเช่นแบบสินค้าอะไรที่แบบนำเข้ามาในสหรัฐอเมริกาเยอะๆแล้วผู้ผลิตภายในประเทศสหรัฐอเมริกาเดือดร้อนนะประธานาธิบดีมีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจแบบตั้งภาษีกีดกันการค้าได้เลยซึ่งสิ่งที่ทำไปนะคะก็อย่างเช่นอันนี้สมัยไบเดนแล้วนะอย่างเช่นแบบโซลาร์เซลล์หรือว่าเครื่องซักผ้าจีนอย่างเงี้ยโดนเพราะฉะนั้น2อันแรกนะก็คือ232กับ201เนี่ยมันก็ยังดูแบบมีความเข้าข่ายนะว่าตั้งกำแพงภาษีกีดกันการค้าตั้งภาษีนำเข้าใส่สินค้าที่มันแบบคุกคามความมั่นคงของสหรัฐอเมริกาหรือว่าไปทำให้ผู้ผลิตภายในประเทศสหรัฐอเมริกาเขาเดือดร้อนนะก็คือจะตั้งภาษีกีดกันการค้าขึ้นมาแบบใส่เป็นรายอุตสาหกรรมรายสินค้าไปแต่ว่าโดนัลด์ทรัมป์ก็คือไม่ได้เลือกขึ้นรายสินค้ารายอุตสาหกรรมแบบที่ไบเดนทำไงโดนัลด์ทรัมป์ขึ้นทั้งโลก180ประเทศทั่วโลกแล้วเอากฎหมายมาตราไหนมาเป็นความชอบในการบอกว่าจะขึ้นภาษีนำเข้าใส่มันทุกประเทศทั่วโลกเลยก็มาดูที่อันนี้นะคะมาตรา301ค่ะซึ่งมาตรา301เนี่ยอนุญาตให้ประธานาธิบดีเก็บภาษีนำเข้าต่อรัฐบาลต่างชาติที่ละเมิดข้อตกลงการค้าระหว่างประเทศใครละเมิดข้อตกลงการค้าระหว่างประเทศนี่ขึ้นภาษีใส่ได้เลยหรือสามารถขึ้นได้นะคะถ้าเกิดว่าประเทศนั้นๆเนี่ยมีการกระทำที่แบบไม่ยุติธรรมไม่สมเหตุสมผลหรือว่าเลือกปฏิบัติกับประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งจริงๆหลังจากที่ประกาศในวัน Liberation Day โดนัลด์ทรัมป์เขาก็มีกางออกมาให้ดูแล้วนะว่าแบบประเทศนี้เนี่ยนะกีดกันการค้าใส่อเมริกาเยอะเกินไปนานเกินไปนะเพราะฉะนั้นตั้งตัวเลขนี้ภาษีเท่านี้ประเทศนี้นี่ยูก็เกินใส่ชั้นนี่ยูก็เกินใส่ชั้นนี่ฉันขาดดุลเพราะว่ากฎยูเป็นแบบนี้โดนัลด์ทรัมป์ออกมาชี้แจงแล้วว่าทุกประเทศเนี่ยมีการเอาเปรียบอเมริกาก็เลยจะโดนภาษีตามนั้นซึ่งมาตรา301เองเนี่ยประธานาธิบดีโจไบเดนก็เคยใช้นะคะก็คือเคยใช้ในการกีดกันรถ EV จีนตอนช่วงปี2024แต่ว่าทีเนี้ยโดนัลด์ทรัมป์ต้องหาหลักฐานที่มันแบบชัดเจนกว่านี้แหละว่าสหรัฐอเมริกาโดนประเทศเหล่านั้นเอาเปรียบจริงหรือเปล่าเพราะถ้าเอาจริงๆถ้าโดนัลด์ทรัมป์จะขึ้นภาษีกีดกันการค้าใส่ประเทศไหนก็ตามนะแต่เลือกเฉพาะเจาะจงรายสินค้าหรือรายอุตสาหกรรมอาจจะไม่โดนฟ้องกลับในกรณีแบบนี้ก็ได้ซึ่งหลักฐานที่จะต้องเอามายืนยันกับศาลกลับเนี่ยมันก็คือวิธีการคำนวณนั่นแหละว่าไปไล่มาดูเลยนะว่าประเทศคู่ค้าที่คุณไปขึ้นภาษีนำเข้าใส่เขาเขาเอาเปรียบคุณจริงหรือเปล่าเขาแบบเลือกปฏิบัติไม่เป็นธรรมกับคุณจริงหรือเปล่าอันนี้คือจะต้องย้อนกลับไปเพราะว่าเอาจริงๆมันก็ยังมีคำถามอยู่ดีแหละว่าไอ้วิธีคำนวณตัวเลขออกมาเป็นภาษีนำเข้าที่ทรัมป์บอกเนี่ยมันคำนวณยังไงนะมันงงนิดนึงเนาะแล้วมันก็ยังมีคำถามว่าแบบทั้ง180ประเทศทั่วโลกเอาเปรียบอเมริกากันหมดเลยเหรอนี่คือข้อสงสัยจากศาลเฉยๆแล้วเราเอามาแปลเป็นคำพูดเรานะกลับมาที่ฝั่งของรัฐบาลโดนัลด์ทรัมป์กันค่ะซึ่งโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะคะเขาก็คือโดนัลด์ทรัมป์แหละรัฐบาลโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยกล้าทำได้ขนาดนี้เขาต้องมีกฎหมายที่รัดกุมสิในการที่จะใช้ออกกฎอะไรใดๆแล้วแบบมีสิทธิ์ตามกฎหมายนี้ที่แบบถูกต้องกฎที่โดนัลด์ทรัมป์ใช้นะคะก็คือกฎหมายใหม่1997 International Emergency Economic Power Act หรือที่เรียกกันสั้นๆนะคะว่า IEEPA ซึ่งอนุญาตให้ประธานาธิบดีนะคะสร้างข้อจำกัดการค้าในวงกว้างแบบไม่ตีเส้นเลยกว้างได้สุดขอบโลกแต่กฎหมายข้อนี้ก็มีเงื่อนไขนะคะว่าการที่ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาจะสร้างข้อจำกัดทางการค้ากว้างแบบสุดขอบโลกได้เนี่ยมันจะต้องเกิดเพราะมีเหตุฉุกเฉินแห่งชาติถ้างั้นคำถามเลยก็คืออะไรฉุกเฉินจ๊ะซึ่งมันมีค่ะ
งานฉุกเฉินแห่งชาติที่เจ้าหน้าที่ของรัฐบาลสหรัฐอเมริกาเขาอ้างอิงถึงในการใช้กฎหมาย IEEPA เนี่ยนะคะก็คือสหรัฐอเมริกาขาดดุลการค้าไงยูนี่แหละเหตุฉุกเฉินแห่งชาติมาเปิดกราฟกันดูนะคะว่าไอการขาดดุลของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันฉุกเฉินจริงหรือเปล่าอันนี้เปิดย้อนกลับไปให้ดูแค่10 ปีนะเราจะเห็นค่ะว่างานขาดดุลการค้าของสหรัฐอเมริกา10 ปีที่ผ่านมาขาดดุลมาตลอดไม่เคยว่างเว้นแม้แต่ไตรมาสเดียวมีแต่ขาดดุลลึกลงลึกลงลึกแล้วลึกอีกจนกระทั่งล่าสุดนะคะโอ้โหลึกสุดๆเลยซึ่งถ้าเกิดว่ามันเป็นเหตุฉุกเฉินแห่งชาติมันฉุกเฉินมาแบบหลาย10 ปีแล้วค่ะด้วยเหตุนี้นะคะที่แบบไออาการป่วยที่เรียกว่าการขาดดุลการค้าของสหรัฐอเมริกามันมีมาหลาย10 ปีแล้วและถ้าจะอยู่ๆมาเรียกว่าเหตุฉุกเฉินแห่งชาติมันก็เลยจะดูอ่อนไปนิดนึงเพราะว่าใน IEEPA เนี่ยเขามี definition คำจำกัดความของคำว่าภัยฉุกเฉินแห่งชาติว่ามันคือภัยคุกคามที่ผิดปกติและพิเศษจากภายนอกประเทศสหรัฐอเมริกาขาดดุลการค้าไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะเรียกว่าขาดดุลจากภายนอกหรือว่าภายในซึ่งการขาดดุลการค้าในสหรัฐอเมริกามันขาดดุลมาตั้งหลาย10 ปีแล้วมันจะเรียกว่าพิเศษคนพิเศษที่ไม่พิเศษแล้วล่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าไม่สามารถระบุได้ว่าไอ้คำว่าการขาดดุลการค้านี่มันพิเศษผิดปกติและเป็นการโดนโจมตีจากต่างประเทศอย่างไรอันนี้อาจจะผิด IEEPA นะคะเพราะว่าใน IEEPA บอกชัดเจนเลยว่าประธานาธิบดีมีสิทธิ์จะใช้กฎนี้เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินแห่งชาติและไม่อาจใช้กฎหมายนี้กับเหตุอื่นได้ซึ่งเอาจริงๆโดนัลด์ทรัมป์ไม่ได้เพิ่งเคยใช้ IEEPA ครั้งแรกในวัน Liberation Day นะคะที่ประกาศภาษีนำเข้าใส่180 ประเทศทั่วโลกแต่ว่าโดนัลด์ทรัมป์เคยใช้มาแล้วค่ะในการที่จะเก็บภาษีนำเข้าจากจีนเม็กซิโกแล้วก็แคนาดานะคะเพื่อที่จะต่อต้านการไหลเข้าของยาเสพติดแล้วก็การอพยพที่ผิดกฎหมายย้ำกันอีกทีนะว่าไอ้ IEEPA เนี่ยมันคือหมายถึงการจำกัดการค้าจำกัดการค้าก็คือการขึ้นภาษีนำเข้าเพื่อที่จะตั้งเป็นกำแพงภาษีการค้าใช่ป่ะเพราะฉะนั้นไอการที่โดนัลด์ทรัมป์เคยทำมาแล้วอีกครั้งหนึ่งก่อนหน้า Liberation Day เพื่อที่จะแบบว่าเก็บภาษีกีดกันการค้าเพื่อที่บอกว่าจะป้องกันการไหลเข้าของยาเสพติดกับคนอพยพผิดกฎหมายคนก็เลยถามว่าแล้วจะใช้ EEPA เนี่ยมันจะได้ผลได้ยังไงเพราะว่า IEEPA มันเอาไว้ใช้ตั้งภาษีนำเข้าใช่ป่ะคนก็เลยถามว่าแล้วการตั้งภาษีนำเข้าเนี่ยมันจะช่วยยับยั้งการไหลเข้าของยาเสพติดได้ยังไงยาเสพติดมันไม่มีภาษีถ้ามีภาษีก็คืออะไรขายยาเสพติดบนดินถูกกฎหมายไม่ได้ไม่ใช่มันไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหาแล้วถามว่าอยู่ๆเนี่ยศาลจะมาตัดสินว่าไอ้ Liberation Day ของโดนัลด์ทรัมป์มันผิดกฎหมายได้ยังไงมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงมันเกิดขึ้นมาเพราะว่าตอนที่โดนัลด์ทรัมป์ประกาศออกไปเนี่ยนะมันไม่ใช่แค่มีแบบคนไทยคนจีนคนทั่วโลกอะไรอย่างเงี้ยที่ตกใจหรอกนะที่กับการที่ทรัมป์ตั้งภาษีนำเข้าขึ้นมาเยอะขนาดนี้แม้กระทั่งคนในประเทศสหรัฐอเมริกาเองมันก็มีคนจำนวนหนึ่งเลยที่เขาไม่พอใจเขาก็เลยไปฟ้องศาลมันสร้างความเดือดร้อนให้เขาค่ะเพราะว่าการที่โดนัลด์ทรัมป์บอกว่าเพิ่มภาษีนำเข้าใครจ่ายคนในประเทศสหรัฐอเมริกานั่นแหละจ่ายมันก็เลยจะทำให้คนในประเทศเองนี่แหละที่ค้าขายลำบากมากขึ้นนะคะซึ่งหลังจาก Liberation Day เนี่ยก็มีธุรกิจเล็กๆ5 แห่งที่นำเข้าสินค้าได้รับผลกระทบจากการขึ้นภาษีนำเข้าของโดนัลด์ทรัมป์นะคะแล้วก็บวกอีก12 รัฐที่ส่วนใหญ่ก็คือนำโดยพรรคเดโมแครตค่ะไปฟ้องร้องกับศาลด้วยคำสั่งบริหารของรัฐบาลโดนัลด์ทรัมป์อันนี้ทำให้เมื่อวันที่28 พฤษภาคม 2025 ที่ผ่านมานะคะศาลกลางสหรัฐอเมริกา U.S. Court of International Trade in Manhattan ค่ะออกคำสั่งตัดสินเป็นเอกฉันท์นะคะว่าการประกาศใช้กฎ IEEPA ของทรัมป์นั้นผิดกฎหมายและสั่งให้โดนัลด์ทรัมป์ไปยกเลิกภาษีนำเข้า 10% เลยนะให้เวลา10 วันซึ่งณจุดนี้อย่าเพิ่งดีใจกันไปค่ะเพราะถึงแม้ว่าศาลจะตัดสินออกมาแล้วแต่งานอุทธรณ์ยังมีซึ่งถ้าเกิดว่าโดนัลด์ทรัมป์เขาสามารถที่จะสู้อะไรใดๆสำเร็จแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่โดนยกเลิกก็ได้นะเพราะว่าเราก็ต้องนั่งพิจารณาวัดพลังกันดูนะระหว่างศาลกับประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเนี่ยใครมีโอกาสที่จะชนะมากกว่ากันงั้นแล้วถามว่าศาลตัดสินมาสักขนาดนี้ทีมรัฐบาลโดนัลด์ทรัมป์เขายอมเหรอ
ยอมก็แย่แล้วค่ะโฆษกรัฐบาลนะคะพูดเลยค่ะว่านี่ไม่ใช่หน้าที่ของผู้พิพากษาที่ไม่ได้รับการเลือกตั้งขึ้นมาที่จะมาตัดสินใจว่าจะจัดการกับสถานการณ์ฉุกเฉินของชาติอย่างไรให้เหมาะสมแล้วกระทรวงยุติธรรมของโดนัลด์ทรัมป์ก็คือจัดการยื่นหนังสืออุทธรณ์ทันทีซึ่งงานนี้เราต้องมารอดูกันค่ะว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปใครจะชนะระหว่างศาลกับทีมรัฐบาลของโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งถ้าเกิดว่าโดนัลด์ทรัมป์แบบไม่ชนะนะคะแล้วคำสั่งศาลเป็นผลว่าแบบที่ประกาศออกไปมันผิดกฎหมายนะคือทรัมป์ก็จะต้องจัดการนะคะในการดูแลชดใช้ค่าเสียหายไปใครที่แบบมีการจ่ายภาษีนำเข้าในสหรัฐอเมริกาหรือว่า tariff 10% ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลโดนัลด์ทรัมป์จะต้องเป็นคนแบบคืนค่าเสียหายพร้อมดอกเบี้ยงานนี้มันจะไม่ได้เสียแค่เงินเสียหน้าด้วย